สวัสดีครับกลับมาพบกับ Legend Whisker อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการแปลงร่างโดยใช้กรอกซึ่งอัปเดตใหม่เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปจะขอนำเสนอการแปลงร่างแบบคลิปสั้นก่อนซึ่งจะนำหลักการนี้ไปใช้ในการทำการแปลงร่างแบบคลิปยาวได้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันจาก Gemini Gem นะครับซึ่งผมตั้งชื่อว่า Transformer DR Start End Frame นะครับพร้อมของเจมนี้ผมได้ใส่ไว้ในลิงก์ใน description เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยสร้างเจมมาก่อนก็สามารถกดดูวิธีการได้ด้านบนนี้ตามลูกศรเลยครับเอาละครับมาเริ่มกันเลยเริ่มโดยการแอดรูปภาพลงไปนะครับซึ่งเป็นรูปภาพเริ่มต้นจากนั้นก็แอดรูปภาพจบลงไปครับซึ่งก็จะเป็นภาพที่มีการแปลงร่างเรียบร้อยแล้วนั่นเองจากนั้นก็กดรันเลยครับสำหรับเจมนี้นะครับเขาก็จะถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือแปลงร่างกี่วินาทีนะครับแล้วก็จุดเริ่มต้นของการแปลงร่างคือจุดไหนแล้วก็จะมีการพูดด้วยหรือไม่ครับเช่นแปลงร่างหรือเฮนชินอะไรแบบนี้นะครับและนอกจากนี้ยังมีแม่แบบของการแปลงร่างด้วยนะครับซึ่งผมก็จะถามเขาไปนะครับช่วยแนะนำแบบการแปลงร่างนี่นะครับก็จะมีหลายแบบให้เลือกนะครับแบบนาโนแมชชีนหรือจะแบบเป็นการแปลงร่างแบบแมคานิกก็ได้นะก็เพื่อนๆก็ลองเลือกนะครับในกรณีนี้ผมจะสาธิตลองดูสัก2แบบนะครับก็คือ Mechanic Deployment แปลงร่าง6วินาทีแล้วก็เริ่มจากเข็มขัดนะครับแล้วก็ให้พูดว่า Henshin นี่นะครับเราได้ JSON Script ของซีน1เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นผมก็จะทำการ Copy JSON Script Scene 1นะครับไปไว้ที่โน้ตนะจากนั้นนะครับที่เจมก็ไปขอcreate all global constraints in JSON Script นะครับเมื่อได้ global constraint นะครับก็ copy มาเลยครับแล้วก็ไปวางไว้ด้านบนนะครับของพร้อมก่อนเมื่อสักครู่นะครับทีนี้เราก็จะได้พร้อมที่มีทั้ง global constraint แล้วก็มีทั้ง scene 1นะครับสังเกตนะครับตรงนี้ start frame กับ end frame ตรงนี้ให้สังเกตไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนตรงตอนที่เราจะใช้กรอกนะครับ copy ไปทั้งหมดเลยครับจากนั้นนะครับที่กรอกนะครับเราก็จะแอดภาพลงไปนะครับตอนนี้กรอกไม่เจนเองแล้วนะครับถ้าเราไปตั้งไว้ให้ไม่เจนเองก็จะไม่เจนเองแล้วนะครับโอเคเราก็จะเลือกภาพแรกก็คือ start frame เป็นภาพแรกนะครับแล้วก็ภาพที่2ก็คือภาพแปลงร่างเสร็จแล้วก็คือ end frame นะครับจากนั้นเราก็เพสพร้อมเมื่อสักครู่ลงไปนี่นะครับเลื่อนมาด้านบนนะครับเราจะหาคำว่า start frame กับ end frame นี่นะครับ start frame เราก็ copy ไปเลยครับรวมถึงเครื่องหมายคำพูดด้วยนะนี่ครับคัดลอกไปจากนั้นที่ด้านบนสุดก่อนจะเข้าเครื่องหมายปีกานะครับเราก็ไปกดวางเลยครับแล้วก็กดพิมพ์คำว่าเท่ากับนะครับแล้วก็ add นะครับก็จะขึ้น image 1เลยเราก็เลือก image 1เลยนะครับใส่คอมมาจากนั้นก็ไป copy
คำว่า end frame ครับรวมถึงเครื่องหมายคำพูดด้วยนะแล้วก็ไปวางเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะได้ end frame แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้มันชิดกันนิดนึงโอเคครับทีนี้ก็พิมพ์นะครับเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ add พอ add ก็จะขึ้นเป็น image 2แบบนี้เราก็เลือก image 2เลยนะครับเสร็จแล้วก็กด gen เลยครับไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมครับได้แล้วครับการแปลงร่างเร็วรูปแรกก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีความเป็นเมคานิกนิดนึงนี่นะครับคือ6วินาทีนะครับก็ได้ประมาณนี้นะเป็นการแปลงร่างเร็วทีนี้ผมก็อยากจะลองอีกสักรูปแบบหนึ่งนะครับที่เจมนะครับก็จะมี6ไทป์นะผมจะลองเลือก Hybrid System นะว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนครับวิธีการก็เหมือนเดิมเลยครับก็คือเราก็ไปกดวางนะครับแล้วก็กดให้เขาเจนวิธีการออกมานะครับเนี่ยเราก็จะได้ JSON Script Scene 1เลยเราก็ไป Copy แล้วก็วางจากนั้นก็ไปขอ Global Constraint เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Copy ทั้งหมดไปกลับมาที่ Grok วิธีการก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับก็คือวางพร้อมลงไปนะครับจากนั้นก็ไปเลือกรูปภาพ Start Frame End Frame นะครับเลือกเท่ากับนะครับ Image 1 2แล้วก็กด Gen ครับอันนี้ Grok ก็จะให้เราดูให้เราเลือกนะครับให้มา2แบบว่าจะให้เราเลือกอันไหนเป็นบางครั้งนะครับวิธีการเราก็นิ่งเฉยๆดูนะครับก็จะมีการแปลงร่างอันนี้เป็นแบบไฮบริดก็จะดูเหมือนกับใช้แสงในการแปลงร่างนะแต่ส่วนตัวผมชอบแบบแรกนะครับคือ Type 3จะออกมาเป็นลักษณะแบบกึ่งแมคานิกเอาละครับนั่นก็คือวิธีการแปลงร่างแบบช็อตส่วนการแปลงร่างแบบยาวนะครับก็ผมจะต้องไปลงเป็นคลิปหน้าแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็จะยาวจนเกินไปสำหรับเทคนิคคลิปช็อตในวันนี้ก็จะสามารถนำไปใช้ในการเจนคลิปยาวด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจะเป็นบางส่วนของคลิปยาวนะครับแต่ในส่วนของคลิปยาวหรือการแปลงร่างยาวนี้นะครับก็จะใช้เจมอีกตัวหนึ่งแล้วก็ใช้เจมตัวนี้นะครับมาผสมผสานกันก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ